ประกอบการจะมีอะไรบ้างนะคะพร้อมแล้วเราไปพบกับเขาพร้อมกันค่ะกับคุณปิยชาติอิสระภักดีนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทแบรนด์คอร์ปอเรชั่นจำกัดค่ะสวัสดีท่านคณะผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้หนาตากันมากรถติดไหมครับไม่ติดนะครับรถติดจะไม่เต็มขนาดนี้นะครับก็ผมเองก็ตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับที่ได้มีโอกาสถ่ายทอดเรื่องราวที่อุตส่าห์เตรียมกันมานานทีเดียวนะ Presentation ใช้เวลาเตรียมไม่นานนะครับแต่ว่าในหนังสือเนี่ยเขียนนานพอสมควรกว่าจะออกมาถึงวันนี้ได้ก็ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนิดนึงนะครับผมชื่อปิยชาติอิสระภักดีเจอกันข้างนอกก็เรียกอ่างก็ได้นะครับเมื่อสักครู่พิธีกรนะครับคุณศิลธยาอิสระภักดีนามสกุลคล้ายกันมากก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับผมมีบทบาทอยู่3บทบาทที่1ก็คือผมทำบริษัทแบรนด์ซึ่งเราทำหน้าที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการโดยมีแบรนด์เป็นศูนย์กลางบทบาทที่2ก็คือการเผยแพร่ความรู้ครับผมเชื่อว่าทักษะในการสร้างแบรนด์เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับทุกคนทุกอาชีพทุกวงการผมก็ได้ทำหน้าที่ของผมอย่างเต็มที่นะครับในเพจ Brandis ซึ่งก็เชื่อว่ามีหลายท่านที่มาจากเพจ Brandis นั่งอยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากและสุดท้ายก็เป็นตำแหน่งใหม่เพิ่งได้สดๆร้อนๆก็คือการเป็นผู้เขียนหนังสือ Branding 4.0 สิ่งที่ทำให้พวกเราทุกคนมารวมกันในห้องในวันนี้นะฮะผมเชื่อว่าก็คงเป็นโจทย์เดียวกันและเป็นคำถามแบบเดียวกันที่เราเพิ่งได้ยินได้ฟังกันมาตลอดในช่วง1 ปีแล้วกันที่ผ่านมาว่าอะไรคือคำว่า 4.0 มันเป็นเพราะว่าเราไม่สามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้หรือเปล่าด้วยคำว่า 3.0 หรือมันเป็นเรื่องใหม่หรือมันคือเรื่องเดิมๆแต่เราไม่เข้าใจหรือมันคืออะไรและทำไมเราทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้รวมถึงที่ไหนก็ตามแต่ในโลกนี้จำเป็นต้องให้ความสำคัญกับมันด้วยนั่นคือโจทย์ในวันนี้ครับ What และ Why Branding 4.0 ก่อนจะไปถึงข้างหน้าผมขอย้อนกลับไปสักเล็กน้อยนะครับเมื่อสักครู่เราได้มีโอกาสฟังแล้วว่า Thailand 1.0 ถึง 4.0 คืออะไรในเชิงของ Marketing ก็ไม่ต่างกันถ้าใครมีโอกาสได้อ่านหนังสือ Marketing 3.0 ก็คงจำได้ดีนะในยุคเริ่มต้นหลังจากผ่านยุคเกษตรกรรมมาเข้าสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม Marketing 1.0 ในยุคนั้นเนี่ยชัดเจนว่า Demand มีมากกว่า Supplyความต้องการมีมากกว่าความสามารถในการตอบสนองได้ผู้ขายจะมีอำนาจอยู่ในมือครับในห้องนี้อาจจะมีเจ้าของธุรกิจเยอะในยุคนั้นผู้ขายมีอำนาจอยู่ในมือเราควบคุมตลาดถัดมาในยุคที่2ยุคที่อินเทอร์เน็ตเริ่มเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นเราเรียกกันว่า Marketing 2.0 ในยุคนี้เนี่ยถ้าสังเกตให้ดีนะครับสิ่งที่มันเปลี่ยนไปชัดๆหลังจากยุคแรกก็คือเรื่องของคนในยุคอินเทอร์เน็ตเนี่ยเรามีความรู้มากยิ่งขึ้นเรามีข้อมูลมากยิ่งขึ้นเมื่อเรามีความรู้กับข้อมูลมากยิ่งขึ้นพูดไกลๆว่าเราฉลาดขึ้นพอฉลาดขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับเราก็เลือกมากขึ้นเมื่อเราเลือกมากขึ้นทำให้อำนาจในการคอนโทรลตลาดเนี่ยหลุดจากมือของผู้ขายมาสู่ผู้บริโภคผู้บริโภคเริ่มตั้งคำถามว่าฉันอยากจะได้อะไรและต้องการสิ่งนั้นมีไหมถ้ามีออฟเฟอร์ให้ก็ซื้อถ้าไม่มีจะไปหาเจ้าใหม่นั่นคือผู้บริโภคในยุค 3.0 หรือยุคที่จริงๆต้องบอกว่ายังไม่ได้ผ่านไปนะครับกำลังคาบเกี่ยวทีเดียวคือยุคที่ศาสตราจารย์ฟิลิป คอตเลอร์นิยามว่ามันเป็นยุคของ Human Spirit ทำไมถึงเป็น Human Spirit เพราะมันมีชิปในเรื่องของโซเชียลมีเดียถ้าเราบอกว่าอินเทอร์เน็ตคือการเชื่อมโยงคนกับข้อมูลโซเชียลเน็ตเวิร์กคือการเชื่อมโยงคนเข้ากับคนเมื่อไหร่ก็ตามที่คนทั่วทั้งโลกนะครับคอนเนคเข้าหากันตามที่ท่านพลตรีก็ได้กล่าวไว้เมื่อนั้นเขาจะแชร์สิ่งที่มีความต้องการร่วมกันเราสนใจอะไรเราสนใจว่าต้นไม้จะหมดโลกไหมเราสนใจว่าสิ่งแวดล้อมจะเป็นอย่างไรคาร์บอนไดออกไซด์เยอะหรือเปล่าคนจนเยอะไหมขาดแคลนน้ำหรือเปล่านั่นคือ Human Spirit เราให้ความสำคัญกับตรงนั้นแบรนด์ใดก็ตามในโลกใบนี้ที่ทำธุรกิจโดยละเลยสิ่งที่เรียกว่าการให้ความสำคัญกับสังคมหรือเราอาจจะรู้จักกันในชื่อ CSR อาจจะไม่ถูกพิจารณา
หรืออาจจะถูกพิจารณาในระดับที่ 2 ที่ 3 ที่ 4นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง 1.0 ถึง 3.0 ครับหลังจากนั้นมาจนถึงวันนี้เราตั้งคำถามกับตัวเองว่าแล้วเราอยู่ในยุค 4.0 แล้วหรือยังเราเองอยู่ในยุค 4.0 แล้วหรือยังมันเป็น urgency หรือมันเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเราอยู่ในยุคที่เรียกว่า Digital Society แล้วหรือยังนี่คือคำถามที่น่าสนใจครับเราจะระบุได้ว่าเราอยู่ในยุคนี้หรือยังเนี่ยเราต้องบอกองค์ประกอบสำคัญได้3ส่วนที่1คือองค์ประกอบในเชิงของเทคโนโลยีการเติบโตของสิ่งที่เราเรียกว่า Digital Mobile Devices ทำให้เทคโนโลยีเนี่ยพุชสังคมจาก 3.0 ไปสู่ 4.0 ขอถามง่ายๆในช่วงบ่ายๆกำลังง่วงนะครับใครมีโทรศัพท์มือถือมากกว่า1เครื่องขอดูมือมีใครพบอุปกรณ์ดิจิตอลที่มากกว่าแค่โทรศัพท์มือถือมีไหมครับมีพอสมควรนะครับสมาร์ทวอทช์สมาร์ทแบนด์อะไรก็แล้วแต่นั่นคือสิ่งที่กำเนิดขึ้นเรามีข้อมูลทางสถิติที่น่าสนใจว่าภายในปี 2020 คน1 คนจะมีอุปกรณ์ดิจิตอลพกพาในตัวเนี่ยอย่างน้อย7 ชิ้นเรื่องหนักใจแล้วนะครับเขาบอกว่าโทรศัพท์มือถือเป็นอวัยวะที่ 33 ตอนนี้จะมี 39 ชิ้นใช้กันพันละวันเลยแต่นั่นคือโจทย์นะครับนั่นคือเทคโนโลยีที่เป็นตัว drive เข้าสู่สังคมที่เรียกว่า Digital Society 4.0 เทคโนโลยีไม่พอครับมันต้องออฟเฟอร์อะไรได้มากกว่าเพียงแค่อุปกรณ์หรือเครื่องมือที่ดีในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราสำรวจตัวเองย้อนไปเมื่อประมาณสัก5 ปี 10 ปีเราใช้โทรศัพท์มือถือเพียงแค่เหตุผลในการสื่อสารหรือ communication เท่านั้นถ้าผมพูดไปอาจจะรู้อายุนะครับเรื่องของ ICQ เรื่องของ MSN ไม่ได้เล่นกันแล้วผมก็เป็นพาราไดม์ชิฟต์หนึ่งนะเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยนั่นคือสิ่งที่เราเจอความต้องการในการใช้อุปกรณ์ดิจิตอลพกพาเนี่ยมันไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่การสื่อสารเท่านั้นแต่มันชิฟต์มาสู่สิ่งที่เรียกว่า digital activities หรือกิจกรรมดิจิตอลนั่นเองมีใครในห้องนี้บ้างครับที่ลงทะเบียนมางานนี้ผ่านโทรศัพท์มือถือมีไหมนะครับพอสมควรเลยนะครับมีใครบ้างที่จองตั๋วหนังก่อนที่จะไปดูที่โรงหนังบ้างมีไหมฮะจองผ่านโทรศัพท์มือถือมีนะครับมีใครบ้างที่เริ่มสนุกกับการโอนจ่ายเงินผ่านอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งบ้างนะครับเริ่มแล้วนะฮะถ้าวันนี้ไม่ต้องจับเงินสดนี่คงไม่ต้องไป ATM แล้วมันเกิดขึ้นตอนไหนกันแน่เมื่อก่อนโทรศัพท์ยังเอาไว้ใช้ส่ง SMS กันอยู่เลยยังเอาไว้ใช้ในการสื่อสารกันอยู่เลยแต่ปัจจุบันนี้มันถูกชิปมากลายเป็นกิจกรรมดิจิตอลกิจกรรมดิจิตอลมันมีหลากหลายมันอาจจะหมายถึงกิจกรรมที่ใหม่ขึ้นมาเราไม่เคยทำมาก่อนอย่างเช่นกิจกรรมประเภท AR Augmented Reality เอาโทรศัพท์มือถือส่องเข้าไปในหนังสือแล้วก็เป็นรูปลอยขึ้นมาหรือเป็นกิจกรรมที่เปลี่ยนถ่ายจากเดิมที่เคยทำออฟไลน์มาสู่ออนไลน์มากยิ่งขึ้นอย่างเช่นอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งที่เห็นได้ชัดเจนหรืออาจจะเป็นกิจกรรมที่ต้องทำร่วมกันระหว่างออฟไลน์กับออนไลน์ตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์มากกิจกรรมที่เกี่ยวกับสุขภาพการวิ่งไปวัดอัตราการเต้นของหัวใจมันไม่น่าสนใจเท่ากับการแชร์เพื่อรู้วันนี้ได้กี่กิโลแล้วนั่นคือความสนใจของเรานะครับทั้งในส่วนของเทคโนโลยีเองและในส่วนของกิจกรรมที่มันเปลี่ยนแปลงนำมาสู่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดและน่าจะเป็นหัวใจสำคัญในการพาโลกของเราก้าวออกจาก 3.0 มาสู่ 4.0 เหมือนกับที่ท่านรองท่านรัฐมนตรีพูดนั่นคือเรื่องของคนเราเรียกคนที่มีว่า Digital Native หรือผู้บริโภคสัญชาติดิจิทัลนั่นเองความน่าสนใจของ Digital Native มันเป็นรูปแบบการแบ่งคนในรูปแบบใหม่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเราแบ่ง Generation Gap เราแบ่งตามช่วงอายุนะในขอดูมือของ Baby Boomer คือกลับมาอีก1 รอบ Baby Boomer นะครับนั่นคือยุค Baby Boomer แบ่งไปตามอายุนะครับจะ Gen X Gen Y Millennial อะไรก็แล้วแต่ Digital Native เนี่ยแบ่งไม่เหมือนกัน
บางคนเรียกคำว่า Digital Native ว่า Gen Z หรือ Connected Gen ในยุคที่ทุกคนเป็น Digital Native เราอาจจะเห็นสภาวะที่คุณยายอายุ78กำลังแชทไลน์กับหลานอายุ7 ขวบมันไม่ใช่เรื่องที่น่าตกใจสำหรับยุคนี้ เพราะนี่คือวิธีการแบ่งกลุ่มคนใหม่นะครับนั่นแปลว่าประชากรทั้งหมดนะครับเรามี predictability ว่าในอีก 5-6 ปีปี 2020 ประชากรโลกจะอยู่ที่ประมาณ 7,000 ล้านคน และจะมีจำนวนมากถึง 4,000 ล้านคนที่สามารถเข้าสู่เครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้จำนวนประชากรที่เกินครึ่งบ่งบอกเหตุผลที่เป็นอย่างดีว่าเรากำลังเข้าสู่สังคมดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบแต่ดิจิทัลเนทีฟแตกต่างไปมากกว่านั้นครับดิจิทัลเนทีฟเองเนี่ยจะมีคุณสมบัติบางอย่างที่บ่งบอกว่าเขานี่แหละคือดิจิทัลเนทีฟสิ่งที่เขาต้องการจะทำสิ่งที่เขาต้องการจะพบเจออย่างแรกที่สุดคือเขามีความต้องการที่จะเชื่อมต่อ 24 ชั่วโมงความต้องการในการเชื่อมต่อ 24 ชั่วโมงแตกต่างจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับเราอาจจะใช้งานวันหนึ่ง10 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง 15 ชั่วโมงซึ่งนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นถ้าเรามองว่าการใช้งานของเราเนี่ยมันคือการที่เราเล่นโทรศัพท์ในขณะที่เรากำลังทานข้าวเล่นโทรศัพท์ในเวลางานหรือบางคนอาจจะกำลังกดอะไรอยู่ในขณะที่ฟังผมพูดก็เป็นเรื่องปกตินะครับเราไม่สามารถห้ามสิ่งเหล่านี้ได้นี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้นแล้วความต้องการในการ connect 24 ชั่วโมงDigital Native บางคนบอกว่าเอาล่ะไม่ได้ต้องการแค่ connect 24 ชั่วโมงแต่เขาต้องการ publish เขาต้องการสร้างคอนเทนต์หรือที่เราอาจจะรู้จักในคำศัพท์ที่ว่า consumer generated content การสร้างคอนเทนต์มีหลายวัตถุประสงค์ครับอาจจะแค่ต้องการบอกว่าวันนี้ฉันอยู่ที่ไหนกำลังทำอะไรกินข้าวกับใครเช็คอินแล้วนะที่นี่ได้มาเยือนแล้วนั่นคือพฤติกรรมพื้นฐานและท้ายที่สุดDigital Native บางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าเราสร้างคอนเทนต์ได้อะทำไมเราไม่สร้างกิจกรรมดิจิทัลขึ้นมาเองล่ะทำกิจกรรมดิจิทัลให้คนอื่นเข้ามามีส่วนร่วมทำกิจกรรมดิจิทัลให้คนอื่นเข้ามาทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกันนี่คือสิ่งที่ผมบอกความเป็น Digital Native เราจะไปดูผลลัพธ์ของการกำเนิด Digital Native กันนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความต้องการ Connect 24 ชั่วโมงการ Connect 24 ชั่วโมงหมายความว่าเราเปิดโทรศัพท์ไว้นะครับมีใครมีคนส่งมาหาเราอาจจะหลับอยู่ตื่นเช้ามาก็ดูเป็นสิ่งแรกนะครับขณะแปรงฟันก็ยังแปรงไปแล้วก็ดูไปด้วยทานข้าวก็ดูไปด้วยนั่นคือความต้องการในการ Connect 24 ชั่วโมงผลลัพธ์ที่เกิดจากพฤติกรรมแบบนี้จะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า Hybrid Consumer Journey Hybrid Consumer Journey น่าสนใจมากครับช่องว่างระหว่างโลกออนไลน์กับโลกออฟไลน์จะแคบลงเรื่อยๆแคบลงเรื่อยๆจนมันเบลอครับเราไม่สามารถบอกได้ว่า1 decision ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันของเราเนี่ยมันถูก influence หรือถูกเหนี่ยวนำโดยสิ่งที่เราพบเจอผ่านอินเทอร์เน็ตออนไลน์หรือในโลกและในชีวิตประจำวัน Hybrid Consumer Journey เป็นสิ่งที่บอกได้กันอย่างดีว่าวันนี้ consumer พร้อมที่จะรับอะไรบางอย่างถ้าคุณรู้วิธีเข้าถึง journey แบบนั้น Hybrid Consumer Journey ยังนำมาสู่คำพูดที่เราพูดกันติดปากในช่วง 5-6 เดือนที่ผ่านมานั่นคือคำว่า New Normal ถ้าเราอธิบายคำว่า New Normal ง่ายๆนะครับเราจะเห็นว่า Normal คือสิ่งที่เกิดขึ้นปกติเราทานข้าวเราซื้อตัวหนังเราโอนจ่ายเงินนั่นคือ normal แต่ new คือเมื่อพฤติกรรมเหล่านั้นถูกชิฟจากการทำในโลกออฟไลน์มาสู่โลกออนไลน์มันกลายเป็นสิ่งที่ new ทันทีและ new normal คือ situation ที่เราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรยังไงตอนไหนเมื่อไหร่เราอาจจะอยากกด ATM ถ้าเราจอดที่ปั๊มพอดีแต่บางครั้งถ้าอยู่ระหว่างทางเราต้องรีบโอนเงินเราต้องการที่จะกดผ่านโทรศัพท์มือถือเราจะมิกซ์พฤติกรรมอย่างนี้เข้าด้วยกันจนไม่สามารถแยกออกได้ว่าอะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริงและอะไรคือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกดิจิทัลและอย่างที่บอกนะครับผู้บริโภคสัญชาติดิจิทัลเนี่ยนอกจากเขาจะอยู่ในโลกแบบนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่เขาทำก็คือเขาสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาจากการสร้างคอนเทนต์ทั้งหมดจากสิ่งที่เขา publish day to day ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าเขาจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม
มันเป็นการกำหนด value ของตัวเขาเองในสาธารณชนเพราะทุกครั้งที่เราผลิตคอนเทนต์อะไรออกไปมีคนรับรู้มีคนเข้าถึงและมีคนให้ความสำคัญกับมันไม่มากก็น้อยบางคนนั่งรอเลยกี่ไลค์นะนั่นคือความจริงนะครับเราผลิตตรงนี้ขึ้นมาเรารอไว้เราทำอย่างนี้ทุกวันในสังคมนี้ต้องเราทำเพื่ออะไรปลายทางของคอน sumer ในสังคมนี้ต้องมีเป้าหมายอะไรเรากำลังทำทั้งหมดทั้งสิ้นเหล่านี้เพื่อวัตถุประสงค์เดียวครับคือต้องการตอบโจทย์ความต้องการสูงสุดของตัวเองหรือ self actualization นั่นเองการเติมเต็มความต้องการสูงสุดของตัวเองเนี่ยมันแตกต่างจากการบรรลุสิ่งที่เรียกว่า self esteem ใน self esteem นั้นเราพยายามจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอาจจะทางการเงินอาจจะทางการทำงานเราต้องการเป็นที่ยอมรับของสังคมดังนั้นเพื่อบรรลุเป้าหมายใน self esteem เราพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดหรือสิ่งที่ตลาดใช้ชี้วัดว่าเราถูกและเราผิดแต่ในมิติของคำว่า self actualization นั้นต่างออกไปเราต้องการทำบางสิ่งบางอย่างถึงแม้มันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตามแต่ในชีวิตเราต้องการเลิกทำงานประจำเพื่อได้มีโอกาสกลับไปอยู่กับครอบครัวที่ต่างจังหวัดเราต้องการเปิดร้านกาแฟเล็กๆน้ำมุมตึกหนึ่งเราต้องการมีธุรกิจใหญ่พันล้านหมื่นล้านแสนล้านเท่ากับบิลเกตเท่ากับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเราต้องการเห็นโลกใบนี้มีสีเขียวมากขึ้นเราจะไปปลูกป่าอะไรก็แล้วแต่ถูกนิยามด้วยคำว่า self actualization มันเป็น purpose เฉพาะของบุคคลมันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถเรียนแบบได้และมันเกิดจากข้างในทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นเพราะว่าพวกเราทุกคนมี power ในมือมากยิ่งขึ้นถามว่าจริงๆแล้ว self actualization เป็นเรื่องใหม่ไหมคำตอบคือไม่ใช่ครับแต่มันเป็นเพราะว่าเมื่อก่อนเราไม่สามารถทำอย่างนี้ได้เทคโนโลยีไม่อำนวย activity ไม่อำนวยตัวเราเองยังไม่มีความพร้อมมากพอแต่ปัจจุบันมันเกิดขึ้นและยิ่งการที่ทุกคนมองหา self actualization ของตัวเองเนี่ยมันจะนำมาสู่ปรากฏการณ์บางอย่างที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลกพร้อมๆกันเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าเป็น self fragmented social network ผมอธิบายเหตุการณ์แบบนี้เปรียบเทียบให้เห็น2โลกเลยนะครับถ้าเราเข้าใจว่าในปัจจุบันโลกดิจิทัลกับโลกฟิสิกอลเนี่ยมันรันคู่ขนานกันจนไม่สามารถแยกออกจากกันได้แล้วผมอยากให้ลองมองย้อนกลับไปในโลกฟิสิกอลเมื่อหลายกี่ปีก็แล้วแต่ในยุคเริ่มต้นเรามีความต้องการแค่การดำรงชีวิตพื้นฐานต้องการแค่ความเป็นอยู่ในแต่ละวันแต่อยู่มาวันหนึ่งมีใครบางคนในกลุ่มของเราเริ่มมองเห็นว่าเฮ้ยเราน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้เลยเกิดการสร้างชุมชนที่มีวัตถุประสงค์หรือ purpose แบบเฉพาะเจาะจงกลายเป็นสังคมและในที่สุดก็เกิดการแตกตัวออกเป็นหลายๆประเทศใช่ไหมล่าสุดก็มีประเทศบางประเทศที่เห็น purpose ของตัวเองก็เริ่มแตกตัวออกมาเหมือนกันหวังว่าคงไม่มีอะไร exit อีกนะฮะนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกฟิสิกอลนะครับซึ่งมันแบ่งโดยพื้นที่มันถูกแบ่งโดยอาณาบริเวณแต่โลกดิจิทัลไม่ใช่ทุกคนทราบกันดีว่าประชากรที่เยอะที่สุดในโลกนะวันนี้ไม่ได้อยู่ที่ประเทศจีนแล้วแต่อยู่ในประเทศที่ชื่อว่า Facebook 1.8 พันล้านคนเราเป็นหนึ่งในนั้น Active วันหนึ่งในประเทศไทยอย่างเดียวประมาณ30 ล้านคนผมขอใช้คำว่า30 ล้าน account แล้วกันบางคนมีหลาย account เอาไว้คุยกับแฟนไว้คุยกับเพื่อนผ่านโทรศัพท์มือถือ28 ล้าน account นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าเราจะเริ่มเห็นการแตกตัวของโซเชียลเน็ตเวิร์กเรื่อยๆตามวัตถุประสงค์ของดิจิตอลเนทีฟและกลุ่มของพวกเขาเหล่านั้นมันจะเริ่มเกิดเป็นเน็ตเวิร์กขนาดเล็กมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากนี้เป็นต้นไปเราเริ่มเห็นว่าการอยู่ใน Facebook นั้นมันแค่ connected นี่แต่ถ้าเรารู้วัตถุประสงค์เพิ่มเติมล่ะเราชอบนะในการ connect กับเพื่อนแต่เราไม่อยากเห็นเธอถ่ายรูปอาหารเราขอไปอยู่ใน LinkedIn แล้วกันหลังๆผมเห็น LinkedIn โพสต์มากๆว่าที่นี่ไม่ใช่พื้นที่โชว์รูปอาหารและการท่องเที่ยวเขาก็แสดง purpose ของเขาชัดเจนว่าเขาต้องการเป็นพื้นที่ที่คุยในเรื่องงานคนหางานและงานหาคนบางคนบอกชอบนะ
แต่ชอบรูปสวยๆชอบงานดีไซน์เจ๋งๆก็แตกตัวไปตาม Pinterest ไม่ชอบ text แต่ชอบภาพก็มาดูที่ Instagram หลายคนถามว่าทำไม Facebook ต้องซื้อเครือข่ายเหล่านี้ล่ะนั่นคือเหตุผลครับเพราะการแตกตัวมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ Facebook ไม่สามารถที่หยุดมันได้นอกจากครอบครองมันแทนนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นแล้วมันสะท้อนให้เห็นว่าDigital Native เองกับกลุ่มของพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยพยายามมองหา purpose ของตัวเองและสร้างเน็ตเวิร์กของตัวเองขึ้นมาพวกเขาสร้างเน็ตเวิร์กขึ้นมาทำไมพวกเขาสร้างเน็ตเวิร์กขึ้นมาเพื่อที่ในท้ายที่สุดพวกเขาจะสร้าง activity บางอย่างให้กับเน็ตเวิร์กเหล่านั้นแล้ว monetize เน็ตเวิร์กเหล่านั้นให้กลายเป็นความสำเร็จทางธุรกิจดังนั้นปลายทางของ Digital Native เราจะเห็นว่ามีจำนวนไม่น้อยที่วันนี้เปลี่ยนตัวเองจากการเป็นผู้บริโภคกลายมาเป็น Digital Entrepreneurs หรือผู้ประกอบการดิจิทัลกลไกนี้เป็นกลไกที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้มีการวางแผนกันไว้ล่วงหน้ามันไม่เหมือนเราทำธุรกิจที่ทุกอย่างเริ่มจาก knowledge แต่อันนี้มันเริ่มจาก passion และ relationship มีอยู่แล้วก็สร้างแล้วก็ต่อยอดขึ้นมาเราเห็นDigital Entrepreneursเกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะนิยามมันด้วยคำว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ Startup เองนะครับ Smart SME มีอีกหลายคำแต่เราสามารถสรุปได้ว่านี่คือกลุ่มคนที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีใช้ประโยชน์จากสังคมดิจิทัลในการสร้างบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการสูงสุดของตัวเองดังนั้นถ้าเรามองในภาพนี้กลับอีกรอบหนึ่งเราจะเห็นว่าการเป็นDigital Entrepreneur ก็เป็นส่วนเติมเต็มด้านหนึ่งของการบรรลุ Self Actualization อย่างที่บอกนะครับ Self Actualization ไม่ได้หมายความว่าทุกคนในห้องนี้จะต้องเป็นผู้ประกอบการทุกคนในโลกนี้จะต้องเป็นผู้ประกอบการแต่แน่นอนมีหลายคนเชื่อว่าการเป็นผู้ประกอบการนั้นดีกว่าการทำงานประจำดีกว่าการอยู่ในองค์กรใดองค์กรหนึ่งซึ่งมันไม่จริงหลายคนอาจจะต้องการสร้างคุณค่าเพื่อบรรลุเป้าหมายสูงสุดของตัวเองในการเป็น MD ขององค์กรหนึ่งเป็น CEO ขององค์กรหนึ่งซึ่งนั่นไม่แปลก Self Actualization ของเราคือสิ่งที่ถูกต้องไม่มีใครสามารถดูถูกใครได้ไม่มีใครสามารถบอกว่านี้ดีกว่าหรือง่ายกว่าได้การเปรียบเทียบในสังคมจะน้อยลงแต่การทำความเข้าใจบทบาทและการอยู่ร่วมกันจะกลายมาเป็นสิ่งสำคัญที่แทนที่เหตุการณ์เหล่านี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือระหว่างทางจากการทำคอนเทนต์ไปสู่การบรรลุ Self Actualization ของตัวเองนั้นผู้บริโภคได้ทำบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะไม่รู้ว่าเขาทำหรือเขาอาจจะรู้ว่าเขาทำก็ได้เขาได้สร้างคุณค่าเหล่านั้นเข้ากับแบรนด์ของตัวเองถ้าไม่ใช่แบรนด์สินค้าก็เป็น personal brand เราทำคอนเทนต์ทุกวันเพื่ออยากให้เพื่อนรู้ว่าเราเป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่อง IT นะอยู่มาวันหนึ่งก็มีคนมาจ้างเราพัฒนาแอปพลิเคชันนั้นรายได้เราเกิดขึ้นทันทีเลยเราได้สร้างแบรนด์ชื่อของเราในอินเทอร์เน็ตหรือในโลกออนไลน์ไม่ได้เป็นแค่ชื่ออีกต่อไปแต่กำลังกลายเป็นแบรนด์ที่คนรู้จักจำนวนมากเพราะอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับ Digital Native ก็คือพวกเขาไม่ได้คอนเนคกับคนรู้จักเพียงเท่านั้นแต่พวกเขาเริ่มมองหาโอกาสในการคอนเนคกับเพื่อนของเพื่อนเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนและเพื่อนที่ไม่มีเพื่อนร่วมเลยเรารู้จักคนแบบนั้นเพราะอะไรถ้าไม่ใช่เพราะเขาสวยและเขาหล่อมันก็มีเหตุผลอีกอย่างหนึ่งคือการสร้างเครือข่ายของตัวเองขึ้นมาขยายเครือข่ายของตัวเองขึ้นมาการที่ผู้บริโภคสังคมดิจิทัลหรือดิจิทัลเนทีฟนั้นทำสิ่งเหล่านี้มันคือปรากฏการณ์ที่สะท้อนให้เห็นว่าเรากำลังเห็นชัดว่าคอน sumer กำลังทำให้ตัวเองกลายเป็นแบรนด์หนึ่งในสังคมเรากำลังอยู่ในสังคมนี้ด้วยสถานะของการเป็นแบรนด์ด้วยการถูกรับรู้อะไรบางอย่างมีคนเดินมาหาผมแล้วบอกว่าคุณอาร์มที่เขียนเพจแบรนด์นี่คือแบรนด์ของผมถ้าผมเป็นแค่คุณอาร์มจุดๆก็ไม่รู้ว่าผมเป็นใครแต่พอมีคีย์เวิร์ดคำนี้ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ผมมีจุดยืนนะครับตอบสนองความต้องการในการสร้างแบรนด์ของผม stand up stand out แล้วก็ stand for something นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเมื่อผู้บริโภคกลายมาเป็นแบรนด์สิ่งที่มันน่ากังวลมากขึ้นก็คือผู้บริโภคเป็น new power ก่อนหน้านี้เวลาเราแบ่งโปรดิวเซอร์ฝั่งหนึ่ง
แล้วแบ่งคอน sumer ฝากหนึ่งแต่ปัจจุบันทั้งสองเริ่มมารวมๆกันทางนี้ไม่ได้ย้อนมาหานะครับทางนี้วิ่งเข้าไปหาทางนี้ผู้บริโภคเป็นผู้ประกอบการมากขึ้นผู้บริโภคมี power ในการที่จะปลดปล่อยศักยภาพและความต้องการของตัวเองมากขึ้นไกลๆแล้วดูเหมือนว่าผู้บริโภคจะกลายมาเป็น new competitors ของธุรกิจเอาแล้วทำยังไงล่ะทำยังไงที่ภาคธุรกิจจะสามารถอยู่ได้ในสภาวะที่ผู้บริโภคกลายมาเป็นแบบนี้นะครับยิ่งเมื่อรวมกับภาคธุรกิจที่มีอยู่เดิมรวมกับแบรนด์อีกมหาศาลทั่วโลกเราพบว่าในยุค 4.0 เรากำลังเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า hyper competition อย่างแท้จริงสภาวะการแข่งขันที่มันน่ากลัวเธอขายครีมหรอเราก็ขายครีมเหมือนกันนะทำยังไงอ่ะเราทำให้ผอมเราทำให้อ้วนน้อยลงไม่เหมือนกันนี่นั่นคือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับนั่นคือความเข้าใจที่เกิดขึ้นในฝั่งของคอน sumer เมื่อคอน sumer ลุกขึ้นมาพยายามตอบสนองเซลล์แอคชั่นไลน์ของตัวเองพยายามจะกลายมาเป็นผู้ประกอบการและภาคธุรกิจในปัจจุบันแบรนด์ที่มีอยู่ในปัจจุบันอะไรคือทางออกของเราอะไรคือทางเลือกของเราผมตั้งโจทย์ไว้อย่างนี้ว่าเราคิดยังไงถ้าเราจะแข่งกับผู้บริโภคแน่นอนครับคำตอบในวันนี้คือ no การแข่งขันกับผู้บริโภคเป็นทางเลือกสุดท้ายของแบรนด์หรือภาคธุรกิจเพราะว่าแบรนด์นั้นไม่มีแบตเตอรี่แล้วสิ่งที่แพงที่สุดและสิ่งที่สำคัญที่สุดในยุคที่ผ่านมาก็คือการลงทุนหรือความสามารถในการลงทุนเพื่อจับเอาสินค้าของเราไปสู่ผู้ที่มีความต้องการสินค้าของเรานั่นคืออำนาจของภาคธุรกิจนั่นคืออำนาจของแบรนด์เราต้องใช้เงินโฆษณามหาศาล10 ล้าน50 ล้าน100 ล้านในการเข้าถึงผู้บริโภคกลุ่มเป้าหมายแต่ณปัจจุบันนี้อำนาจแบบนี้มันกลับไปอยู่ในมือของผู้บริโภคก็สามารถคัสตอมไมซ์ความต้องการของเขาได้ว่าเขาอยากให้คอนเทนต์ไปสู่ใครและเพื่ออะไรเมื่อเกิดการถ่ายโอนอำนาจในลักษณะนี้ผู้บริโภคมีอำนาจมากขึ้นแบรนด์มีอำนาจน้อยลงนั่นคือสิ่งที่เห็นได้ชัดมากเพราะผู้บริโภคเขาเชื่อมโยงกันเองผู้บริโภคไม่ได้ต้องการคอนเนคเข้ากับเราหรือการโฆษณาของเราเขาต้องการคอนเนคกับพวกเขาผู้บริโภคคุยกันเองคุณบอกคุณจะสร้าง engagement มากขึ้นแต่ผู้บริโภคก็ไปคุยกันเองผู้บริโภคเชื่อมั่นในกันและกันมากกว่ารู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกันรู้สึกว่าเป็นฝั่งเดียวกันและท้ายที่สุดผู้บริโภคซื้อสินค้าจากผู้บริโภคเองเธอขายเหรอเดี๋ยวเราช่วยนะเราทำอันเนี้ยได้มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นโจทย์ของการแข่งขันไม่ใช่โจทย์ที่ถูกต้องครับแน่นอนโจทย์ที่ถูกต้องเราพูดถึงคีย์เวิร์ดคำนี้กันมานานแล้วคือคำว่า collaboration หรือ collaborate with consumers yes นี่คือคำตอบที่ถูกต้องแต่มันไม่มีทางทำได้นะครับตราบเท่าที่ทุกคนยังคงมองไปที่ตลาดและพยายามจะเป็นเหมือนกันถ้าวันนี้ตลาดตะโกนออกมาว่าเราต้องการข้าวและทุกคนก็พยายามขายข้าวแล้วไม่มีทางที่จะ collaborate กันได้เว้นแต่ว่าแต่ละท่านจะลงลึกไปถึงเป้าหมายสูงสุดของตัวเองและทำให้ตัวเองนั้นมีความแตกต่างโจทย์สำคัญคือ how ครับมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงสิ่งแรกที่แบรนด์ต้องเข้าใจและตามคอน sumer ทันก็คือแบรนด์ต้องทำตัวเหมือนกับคอน sumer อย่าทำตัวเป็นอีกพวกหนึ่งทำตัวเป็นพวกเดียวคอน sumer อย่างไรแบรนด์ต้องทำตัวให้มีชีวิตเหมือนคอน sumer ครับแบรนด์ต้องทำตัวให้มีชีวิตเหมือนผู้บริโภคบาร์เดอรี่นี้เป็นสิ่งสำคัญมากที่ทำให้เราไม่สามารถนิยามคำว่าแบรนด์กับมาร์เก็ตติ้งแยกออกจากกันได้ในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาเพราะว่าเรารู้จักแบรนด์ก็ต่อเมื่อเรารู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า marketing activities เท่านั้นเราไม่มีโอกาสได้เจอแบรนด์ในสถานะอื่นนอกจากทำกิจกรรมทางการตลาดแต่ณปัจจุบันนี้เราเริ่มเห็นต่างไปเราเริ่มเห็นการโฆษณาที่ไม่โฆษณา
เราเริ่มเห็นการสื่อสารที่ไม่มีสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียวในนั้น เราเริ่มเห็นการพูดถึง value อย่างเดียวโดยที่ไม่ได้พูดถึง market value หรือสินค้าที่มีมูลค่าทางการตลาด เราเริ่มเห็นชัดว่าแบรนด์กำลังพยายามปรับตัวให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของผู้บริโภค strategy นี้เด่นมากนะครับในช่วงที่ผ่านมาคำถามที่ว่าเราจะ connect กับผู้บริโภคยังไงเนี่ยไม่ใช่ในเรื่องของคอนเทนต์นะแต่การเป็นพวกเดียวกันซะก่อนถ้าผู้บริโภคยังรู้สึกว่าเราเป็นส่วนเกินเขาจะตัดเราออกจาก consumer journey ทันทีและสิ่งที่สำคัญที่ทำให้แบรนด์มีชีวิตได้ก็คือการเชื่อมโยงระหว่างสังคมดิจิทัลโลกดิจิทัลกับโลกฟิสิกอลนั่นเองเพราะว่าแบรนด์สามารถที่จะใช้ช่องทางเหล่านั้นในการเข้าถึงผู้บริโภคได้โดยการพูดถึงเรื่องที่มีชีวิตพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า life value มากกว่าคำว่า business value เพียงเท่านั้นนั่นคือสิ่งที่ผู้บริโภคสนใจเมื่อแบรนด์สามารถ connect กับผู้บริโภคได้ด้วยการมีชีวิตแบรนด์ก็สามารถใช้วิธีเดียวกันกับผู้บริโภคในการก้าวไปสู่เป้าหมายของตัวเองเราเรียกกลยุทธ์นี้ว่าการทำ re-consumer หรือการมองผู้บริโภคแบบย้อนกลับผมยกตัวอย่างฉากนี้ครั้งหนึ่งนะครับในแง่ของคำว่า self actualization ถ้าวันนี้ผู้บริโภคสร้างคอนเทนต์หรือสร้างสตอรี่บางอย่างเพื่อสร้างคุณค่ากับตัวเองและเติมเต็มความต้องการสูงสุดผมเชื่อว่าเหตุการณ์นี้สามารถเกิดขึ้นกับแบรนด์ได้นี่เป็นยุคสำคัญที่แบรนด์ต้องหันกลับมาถามว่า brand actualization ของคุณคืออะไรคุณมีตัวตนอยู่ในสังคมนี้เพื่ออะไรคุณใส่ใจกับอะไรคุณไม่สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีแบบฉาบหน้าแต่คุณต้องทำให้ลึกสะท้อนมาให้เห็นตั้งแต่วันแรกที่คุณเริ่มต้นทำธุรกิจคุณมองสังคมอย่างไรคุณมองสิ่งแวดล้อมอย่างไรคุณมองธุรกิจของคุณอย่างไรคุณมองคู่ค้าของคุณอย่างไร brand actualization ของคุณคืออะไรแล้วคุณได้สื่อสารสิ่งนั้นเพื่อสร้างเน็ตเวิร์กของคุณเองหรือไม่นั่นคือโจทย์ใหม่ของแบรนด์ครับที่กลับมาตอบตัวแบรนด์ว่าเอาล่ะวันนี้ถ้าเราต้องมีลักษณะหรือมีสภาวะที่เหมือนกับผู้บริโภคคือคุยเรื่อง life values แทนที่เป็น business values อย่างเดียวและหันมาตอบโจทย์ความต้องการสูงสุดของตัวเองร่วมกับผู้บริโภคคือ brand actualization แบรนด์ต้องกลายเป็นคนแบรนด์ต้องมองตัวเองเป็นสิ่งมีชีวิตไม่ใช่แค่ตราสัญลักษณ์เหมือนที่เราเคยเห็นในยุค marketing 1.0 ที่ต่อไปเมื่อ2เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับคนกลายเป็นแบรนด์และแบรนด์ก็ได้กลายเป็นคนผลลัพธ์ก็คือเรากำลังอยู่ในสภาวะที่มันมิกซ์กันหรือเราอยู่ใน age of hybridity เราแยกไม่ออกแล้ววันหนึ่งเราเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งวันหนึ่งเราเป็นแบรนด์วันหนึ่งแบรนด์เป็นธุรกิจวันหนึ่งแบรนด์เป็นคนนี่คือสิ่งที่เรานิยามความเป็น branding 4.0 เอาไว้เหตุการณ์นี้ทั้งหมดทั้งสิ้นที่ผมกล่าวมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยทำให้เราเข้าใจว่าความสัมพันธ์ระหว่างภาคธุรกิจกับผู้บริโภคเนี่ยมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงผู้บริโภคกลายมาทำธุรกิจสิ่งที่แบรนด์หรือภาคธุรกิจต้องทำคือการ collaborate กับผู้บริโภคนำพาเขาไปสู่ self actualization ของพวกเขาธุรกิจที่ช่วยผู้บริโภคไปถึงเป้าหมายย่อมดีกว่าธุรกิจที่ขายแค่สินค้าหรือแม้กระทั่งบริการสิ่งนี้นำพามาสู่การปรับเปลี่ยนทางด้านกลยุทธ์ในการทำธุรกิจในยุคของ branding 4.0 ในยุคของ branding ที่ผ่านมาในยุคอดีตที่ผ่านมา conventional business model บอกเราว่าให้เราเริ่มต้นจากสิ่งที่เรียกว่าสินค้าสร้างแบรนด์เพื่อให้เกิด value added ติดป้ายราคาเข้าไปและซัพพลายไปยังความต้องการของคอน sumer เพื่อให้ได้เงินกลับมาแต่ใน branding 4.0 business model เรามองต่างเรามองว่าสิ่งที่แบรนด์ควรจะต้องทำให้สำเร็จมากกว่าแค่การขายสินค้าหรือบริการคือการเชื่อมโยงคุณค่าของแบรนด์เข้ากับผู้บริโภคเพื่อสร้างให้เกิดเป็นเน็ตเวิร์กขึ้นมาเน็ตเวิร์กกำลังจะเป็น value ตัวใหม่ซึ่งมันเป็นแล้วนะครับมันสามารถเปลี่ยนเป็นสิ่งที่ทดแทนเงินได้อย่างมหาศาลเรากำลังเห็นสภาวะของภาคธุรกิจที่มีความเป็นแบรนด์อย่างสมบูรณ์เราเห็นชัดว่า Airbnb ไม่มีที่พักเป็นของตัวเองแต่ปล่อยให้เช่าได้
เราเห็น Uber ไม่มีแท็กซี่เป็นของตัวเองแต่ปล่อยให้มีคนขับแท็กซี่เราเห็นหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อที่จะบอกว่ามันคือการ connect นะครับวิธีการแบบนั้นแตกต่างจากวิธีการก่อนหน้านี้ตรงที่วิธีนี้เป็นวิธีที่เราเข้าหาความต้องการของตลาดและพยายามจะ supply ความต้องการของตลาดนั้นแต่วิธีใหม่คือวิธีการที่เราสร้างดีมานด์ให้กับตลาดนั่นคือแบรนด์ที่สร้างตลาดขึ้นมาเองเราเรียกวิธีการสร้างดีมานด์เหล่านี้ว่าการทำคอนเทนต์การทำ storytelling หรือการทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้ผู้บริโภคเกิดดีมานด์เพราะแบรนด์เมื่อเขาเกิดดีมานด์เพราะแบรนด์เวลาเขาต้องการสินค้าหรือบริการเขาก็จะเรียกหาจากแบรนด์และแบรนด์ก็สามารถ supply สินค้าบริการหรือแม้กระทั่งแพลตฟอร์มให้กับผู้บริโภคกลุ่มนั้นได้ด้วยตัวของแบรนด์เองและสิ่งที่จะตามมาก็คือเมื่อแบรนด์เป็นเจ้าของทั้ง Network และเป็นเจ้าของทั้ง Product Service เราจะเริ่มเห็นการกำเนิดของนวัตกรรมที่เรียกว่าสิ่งแทนเงินหรือ New Market Value มากขึ้นเราเริ่มเห็นLine Coin มันมีจุดเริ่มต้นมาจากเงินแต่มันกำลังจะเป็นสิ่งแทนเงินเราเห็นมานานแล้วเกี่ยวกับไม้สะสมเครื่องบินเราเริ่มเห็นแล้วว่าสังคมจะเข้าสู่ cashless society ได้อย่างไรเราเริ่มเห็นแล้วว่า BTS ผู้ครอบครองเน็ตเวิร์กขนาดมหาศาลกำลังที่จะสร้าง market value ขึ้นมาให้กับตัวเองนั่นคือการครอบครองตลาดโดยสมบูรณ์แต่ไม่ใช่การครอบครองตลาดแบบเราเป็นเจ้าของมันเดียวแต่มันเป็นการครอบครองตลาดโดยเริ่มต้นจากการที่เรามีความต้องการแบบเดียวกันเราเห็น value แบบเดียวกันเรา connect กันและเติมเต็มซึ่งกันและกันในเน็ตเวิร์กนั้นและท้ายที่สุดมันก็เกิดเป็นธุรกิจมันเกิดการ monetize network ให้กลายเป็น business นั่นคือภาพที่เกิดขึ้นนะครับในยุคของสิ่งที่เราเรียกว่า 4.0 หรือ branding 4.0 ผมพยายามจะสรุปใจความมาให้เห็นภาพชัดๆแต่นี่เราเพิ่งจบไปประมาณบทที่ 2 เองนะฮะเราคงต้องใช้เวลากันมากกว่านี้ในการคุยให้เห็นถึงรายละเอียดแต่เบื้องต้นแล้วเนี่ยเพื่อที่ท่านได้ในสิ่งที่ควรจะได้มากที่สุดก็คือสิ่งที่นำไปใช้ได้ผมสรุปเป็น key takeaway ให้เห็น 7 ข้อด้วยกันข้อแรก journey ของแบรนด์ในโลกออนไลน์เป็น a must นะครับเมื่อก่อนเราเคยตั้งคำถามว่าเราจำเป็นต้องมีไหมเว็บไซต์เราจำเป็นต้องมีไหม Facebook เราจำเป็นต้องมีไหมแอปพลิเคชันคำถามวันนี้คือเราจะมีมันไปเพื่อตอบวัตถุประสงค์อะไรต่างหากยังไงเราก็ต้องเข้าถึงผู้บริโภคผ่านช่องทางนี้เพราะมันเป็น hybrid consumer journey ข้อที่ 2 แบรนด์ต้องให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่า life values มากยิ่งขึ้นพูดถึงตัวคุณค่าแทนที่จะพูดว่าเราจะขายอะไรมีคุณสมบัติอย่างไรเพียงลำพังพยายามที่จะเชื่อมโยง value ให้ได้ connect value สู่ consumer ให้ได้ก่อนที่คุณจะขาย product ให้กับเขาก่อนที่คุณจะขาย service ให้กับเขาก่อนที่คุณจะขายแพลตฟอร์มให้กับเขา value เป็นสินค้าชิ้นแรกที่คุณต้องขายให้ได้ try not to sell นะครับ but collaborate ผู้บริโภคในยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่อย่างที่ผมเรียนไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ digital native เขามีความต้องการในการที่จะบรรลุเป้าหมายสูงสุดของตัวเองเมื่อมีความต้องการในการบรรลุเป้าหมายสูงสุดของตัวเองพวกเขาต้องการอะไรที่ customize สุดและ personalize สุดนั่นหมายความว่าเราไม่สามารถหยิบสินค้าหรือบริการชิ้นหนึ่งไปให้เขาแล้วบอกเขาว่านี่คือสิ่งที่ถูกสร้างมาเพื่อคุณไม่ใช่แบรนด์ที่สามารถ customize ได้ดีหรือ personalize ได้ดีจะสร้างการมีส่วนร่วมให้กับผู้บริโภคได้มากกว่าแบรนด์อื่น Nike เคยเปิดให้เราออกแบบรองเท้าได้เองมินิเคยเปิดโอกาสให้เราสามารถออกแบบสินค้าได้เองแม้กระทั่งบริษัทใหญ่ๆก็สามารถที่จะสร้างแพลตฟอร์มในการที่เชิญเอาผู้บริโภคเข้ามามีส่วนร่วมในการทำสิ่งที่เขาต้องการและจ่ายเงินซื้อสินค้านั้นด้วยตัวเองนั่นคือโลกยุคใหม่ Brand actualization นะครับ not just profit มันเป็นเรื่องที่ยากจริงๆเวลาเราพูดถึงธุรกิจและเรากำลังจะบอกว่า profit comes second แน่นอนผมเชื่อว่าการเปิดธุรกิจการสร้าง profit คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่วันนี้สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจตรงกันก็คือว่าเราไม่สามารถเดินเอาสินค้าไปแลกเงินได้เหมือนกับในอดีตที่ผ่านมา
ยกเว้นแต่ว่าผู้บริโภคจะถูก educate จนเขาต้องการมันแล้วขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการให้ market ของเราเนี่ยมันเกิดขึ้น by default หรือ by design ถ้า by default ก็ต้องลุ้นเอาว่าเมื่อไหร่เขาจะต้องการสินค้าของเราแต่ถ้า by design เราพบว่าการที่แบรนด์เชื่อมโยงคุณค่าในความเป็นแบรนด์ได้เชื่อมโยงกับผู้บริโภคได้มี percentage ที่สูงมากที่ผู้บริโภคจะเชื่อและอินและซื้อสินค้าและบริการของแบรนด์มากกว่านั้นเขาจะเป็นพวกเดียวกับแบรนด์ด้วยซ้ำข้อที่6 manage consumer relationship ไม่ใช่แค่ customer นะครับวันนี้เราเข้าถึงสินค้าของเราในขณะที่หนูกำลังวิ่งวนอยู่ก็อาจจะไม่ได้เป็นลูกค้าของเราก็ได้แต่เขาอาจจะมีส่วนได้ส่วนเสียกับเราในทางใดทางหนึ่งนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบ Thai Library และข้อที่7นะครับ innovate เราจำเป็นที่ต้อง innovate ขึ้นมาวันนี้สินค้าแบบเดิมผมไม่แน่ใจว่าคำว่า innovation ถูกนิยามว่าอย่างไรแต่สำหรับผมเองเนี่ยมองว่าทุกองค์กรสามารถสร้าง innovation ได้ด้วยการที่เรามองสินค้าของเราหรือมองบริการของเราให้ไปอีก1 step มองไปให้ไกลขึ้นมองโดยมอง value ทั้งหมดให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นมองโดยมอง collaboration ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นมองโดยมองว่า actualization ของแบรนด์คืออะไรเมื่อวานนี้มีสายการบินหนึ่งออกมาประกาศว่าเขาจะไม่เสิร์ฟอาหารที่มาจากหูฉลามต่อไปใครทราบข่าวไหมสายการบินอะไรครับโอเคผมก็จำไม่ได้นะแต่นั่นคือเหตุผลนะครับนั่นคือการจริงๆแล้วมันไม่ได้มีสิ่งที่สร้างผลกระทบทันทีทันใดแต่มันคือการประกาศแบรนด์ actualization ว่าเราไม่สนับสนุนสิ่งนี้เราไม่ยอมให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเราเชื่อว่ามันไม่ดีสำหรับเราสายการบินอื่นอาจจะยังทำอยู่ถามว่าลูกค้าเขาหายไปทันทีไหมคำตอบคือไม่ใช่แต่ลูกค้าที่อยู่ในเน็ตเวิร์กเดียวกับการซัพพอร์ตว่าเราไม่ควรกินหูฉลามก็จะให้ความสำคัญกับสายการบินนี้มากขึ้นนั่นคือความเชื่อมโยงทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับโจทย์ทั้งหมดที่เราคุยกันมาจนถึงหน้านี้เรากำลังพูดถึงการ connect brand เข้ากับ people ในสภาวะที่เราเรียกผู้บริโภคว่า digital native ซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เกิดสังคมยุคดิจิทัลสังคม 4.0 เมื่อเรา connect เข้ากับ people ได้สิ่งต่อมาคือเราต้อง connect เข้ากับ planet มันไม่ใช่แค่เรื่องของคุณหรือเรื่องของผมแต่มันคือเรื่องที่แบรนด์เองและผู้บริโภคเองที่กำลังกลายเป็นแบรนด์หรือเป็นแค่ผู้บริโภคปกติจะต้องช่วยกันคิดช่วยกันทำว่าแล้วเราจะดูแล planet ของเราได้ยังไงในเชิงลึกไม่ใช่หน้ากว้างแบบที่ผ่านมา CSR อาจจะทำให้แบรนด์หนึ่งแบรนด์มีภาพของการรักและรับผิดชอบต่อสังคมเกิดขึ้นแต่วันนี้มันต้องลงไปถึงระดับกระบวนการมันต้องลงไปถึงระดับจุดตั้งต้นถ้าทำได้ท้ายที่สุด profit จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเม็ดเงินมันไหลเวียนอยู่แล้วนะครับในโลกของธุรกิจผมไม่เชื่อว่าในธุรกิจมีทางตันเพียงแต่วิธีการได้มาซึ่งเงินต่างหากคือสิ่งสำคัญวันนี้ถ้าเราตั้งเรื่องของเงินเรื่องของ profit เป็นโจทย์หลักเราอาจจะไม่ได้นะแต่ถ้าเราให้ความสำคัญกับคนให้ความสำคัญกับ planet สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่เป็นผลลัพธ์ของกระบวนการเหล่านั้นเมื่อเราจับเอาวงกลมทั้ง3วงเข้ามารวมกันเอา planet เอา people แล้วเอา brand เข้ามารวมกันเราจะได้คีย์เวิร์ดอีก1คีย์เวิร์ดขึ้นมาเราเรียกมันว่า inclusive sustainability values หรือคุณค่าด้านความยั่งยืนที่ไม่ทิ้งใครสักคนไว้เบื้องหลังมันคือการคิดโดยที่มีความยั่งยืนเป็นโจทย์และมันคือความตั้งใจที่จะให้ความสำคัญกับ stakeholder ของตัวเองอย่างเต็มประสิทธิภาพซึ่งเราจะมีโอกาสได้รับฟังรายละเอียดเหล่านี้มากมายเมื่อเราได้นำออกทั้ง3เซสชั่นไปสู่ในภาคอุตสาหกรรมไปสู่ในภาคเสวนาซึ่งเราจะเห็นภาพปฏิบัติเป็นชัดเจนยิ่งขึ้นแต่นี่คือทั้งหมดทั้งสิ้นในแง่ของ direction ที่เกิดขึ้นในยุค 4.0 หรือในยุคที่เราเรียกว่า branding 4.0 ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นพร้อมๆที่ทั่วโลกผมทิ้งท้ายเป็นโค้ดไว้นะครับสุดท้าย
อย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่าถ้าเราaim profit เป็นหลักนะครับเราไม่สามารถตอบสิ่งที่เรา value ได้วันนี้เราอาจจะไม่สามารถได้ profit ขึ้นมาแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองคำว่า sustainability เป็นเป้าหมายเป็นหนึ่งใน brand actualization แล้วเราเชื่อว่าเนี่ยคือ new business objective นี่คือเงื่อนไขในการทำธุรกิจในยุคใหม่เมื่อเรา achieve ตรงนั้นได้ซึ่งการ achieve ตรงนั้นจะไม่เกิดขึ้นในวัน2 วันความยั่งยืนไม่ได้เกิดขึ้นภายในปี2 ปีแต่มันคือการมีเป้าหมายร่วมและเดินทางไปด้วยกันมันจะเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันแทนที่จะเป็นสภาวะแบบที่ฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ซื้อฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ขายและนี่คือ branding 4.0 นะครับผมหวังว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ในห้องนี้จะได้รับประโยชน์ได้รับมุมมองและทิศทางสำคัญที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทั้งโลกของเราและประเทศไทยของเราและร่วมกันทำบางสิ่งบางอย่างที่มีสิ่งเหล่านี้เป็นโจทย์และก็ประสบความสำเร็จไปด้วยกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับแล้วพบกันในเซสชั่นต่อไปสวัสดีครับ